อะไรอ่ะปลากัดมหาชัยอันนี้ค่อนข้างตัวใหญ่มากใหญ่ใช่ไหมปกติเจอใหญ่แค่ไหนปกติก็เจอประมาณนี้ใช่สวัสดีค่ะวันนี้ทุ่งแสงตะวันจะทำเรื่องเกี่ยวกับปลากัดแต่ว่าไม่ได้เอาปลามากัดกันอยากจะให้รู้จักปลากัดที่น่าภาคภูมิใจของบ้านเราวันนี้จึงถ่ายทำกันที่มหาชัยสมุทรสาครค่ะเป็นปลากัดป่ามหาชัยชื่อเฉพาะแบบนี้เลยนะคะต้องมีความพิเศษแน่ๆเลยนอกจากนั้นแล้วก็ไปรู้จักปลากัดชนิดอื่นๆที่น่าสนใจด้วยวันนี้เด็กจาก2พื้นที่จะมาถ่ายทำร่วมกันได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะคะไปด้วยกันค่ะสวัสดีครับเราจะมาจับปลากัดกันนะครับไปกันเลยนี่เรามาถึงทางเดินที่เราจะไปจับปลากัดกันแล้วนะครับไปเข้าไปหาปลากัดป่ากันนะครับปลากัดป่ามหาชัยวันนี้2พี่น้องเจ๋งกับรุ่งเด็กมหาชัยละแวกเกาะสมุทรมาเยือนถิ่นท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครค่ะป่าจากพื้นนี้ไม่ไกลจากบ้านยังสมบูรณ์มากทีเดียวเป็นป่าจากริมแม่น้ำท่าจีนสภาพดีน้ำดีชุ่มชื้นเกือบตลอดปีลักษณะแบบนี้อาจจะมีปลากัดสมใจเด็กๆค่ะเด็กๆวันนี้เรามาป่าจากอีกที่หนึ่งจริงๆมันก็อยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยแหละใช่ไหมมันอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนมาหาดูปลากัดต่างถิ่นแน่นอนว่าเด็กๆควรจะมีพี่เลี้ยงวันนี้พี่คิมอุปนายกสมาคมปลากัดนำทีมเด็กๆและนัดกับเจ้าถิ่นซึ่งเป็นนักเพาะพันธุ์ปลากัดมาร่วมด้วยพี่พัดกับน้องมีภูสวัสดีครับมาพอดีเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พัดสวัสดีครับนี่น้องมีภูมาถึงแล้วเนาะมายากไหมครับพี่ก็ค่อนข้างยากครับเพราะว่าทางนี้เป็นป่าที่ว่ายังทึบอยู่ทำเรื่องเกี่ยวกับปลากัดทั้งหมดของปลากัดทุกสายพันธุ์เลยครับคุณพ่อพัดซึ่งศึกษาเรื่องปลากัดในแหล่งธรรมชาติต่างๆเลี้ยงและเพาะพันธุ์พ่อรู้คุณค่าน้องหมีภูสนใจเรื่องปลากัดค่ะเดินตามทางไปเลยโอเคระวังนะจับไว้ด้วยครับจับไว้ด้วยตรงนี้มันมืดนะเรียกได้ว่าเด็กๆกลุ่มนี้อยู่ในถิ่นที่เป็นแหล่งปลากัดป่ามหาชัยเลยทีเดียวการมาเที่ยวเล่นศึกษาร่วมกันของเด็กๆป่าจากบ้านเกาะสมุทรกับป่าจากฝั่งท่าฉลอมย่อมเป็นเรื่องดีน่าสนุกค่ะปฏิบัติการตามส่องหาปลากัดป่ามหาชัยเริ่มแล้วค่ะไหวครับไหวโอ้โหลุงเท้าสูดว้าแล้วแต่อันนี้มันจะค่อนข้างแบบน้ำเยอะมากเลยที่ใดมีความชุ่มชื้นน้ำมากที่นั่นจะมีป่าจากต้นจากเป็นหนึ่งในระบบนิเวศป่าชายเลนเป็นพืช3น้ำคือเติบโตได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มและน้ำกร่อยหากพื้นที่ป่าจากขาดน้ำต้นจากก็จะยืนต้นตายสถานการณ์ปัญหาระบบการจัดการน้ำที่ไม่ดีก็จะเป็นสาเหตุสำคัญหนึ่งที่ทำให้ป่าจากเสื่อมโทรมและเริ่มหายไปเอาตะกร้านี้ค่อยๆนะค่อยๆล้วงนะครับสวยนี่ตะกร้าท่าทางเจ๋งจะเจอปลากัดป่ามหาชัยแล้วเจอตัวแล้วครับได้ไหมได้ตัวแล้วครับนี่ที่พี่กัดได้เข้ามาโอ้ตัวใหญ่เลยเจ๋งเข้ามาจับเบาๆนะพี่เจ๋งเราใส่ขวดเราจะได้เห็นลักษณะของมันเนาะอันนี้ปลาอะไรน้องตำไทยประกาศอะไรรู้ไหมมหาชัยใช่ไหมครับสีอะไรครับอันนี้สีอะไรเขียวใช่ประกาศมหาชัยจะมีสีเขียวนะแล้วก็คือไอ้คีบข้างหลังข้างบนอ่ะมันเขาเรียกว่าคีบกระโดงนะครับส่วนข้างหลังตรงท้ายเนี่ยเรียกว่าหางมันหางใบโพใช่หางใบโพคือมันต้องแหลมใช่ไหมฮะแต่มันก็จะมีหางแบบนึงก็คือหางกลมก็เราก็จะเรียกว่าหางพัดจะมีเกล็ดสีเขียวเนี่ยทั้งตัวเลยสูตรมันเป็นสีเขียวอ่อนๆมันเหมือนมหาชัยที่เราเคยไปประกวดไหมปลากัดป่ามหาชัย
เป็นปลาเก่าแก่ในพื้นถิ่น แต่เพิ่งมีคนศึกษาค้นพบ และนำขึ้นทะเบียนระดับโลกเมื่อปี 2555 จดทะเบียนโดยคนไทย ใช้ชื่อสายพันธุ์เป็นภาษาไทย และพบที่เดียวในโลก ความสวยงามระยิบระยับไม่เหมือนใครทำให้ปลากัดป่ามหาชัยได้ชื่อว่า อัญมณีแห่งป่าจาก ปลากัดตัวน้อยๆชนิดนี้ มักจะซ่อนตัวอยู่ในซอกหลืบแอ่งโคนใบจาก หรือที่เรียกว่าตะโพกจากนั่นเอง เห็นไหม ไหนวอดอ่ะ เห็นไหม ไหนวอด มีวงจรชีวิตที่แตกต่างจากปลากัดพันธุ์อื่นนี่อ่ะเจอบอร์ดแล้วนี่เดี๋ยวก่อน เด็ เดี๋ยว กร้องไปแล้วอ่ะ ๆ ที่น่าเศร้าใจ วันนี้ป่าจากลดลงทำให้อัญมณีล้ำค่านี้กำลังจะหายไปด้วยเหมือนกัน อันนี้ค่อนข้างตัวใหญ่มาก ใหญ่ใช่ไหมปกติเจอใหญ่แค่ไหน ปกติก็เจอประมาณนี้ ใช่เนาะเนี่ยวันนี้เราได้เห็นแล้วว่ามันมีปลาตัวใหญ่นะในที่ยังอยู่ในธรรมชาติที่สมบูรณ์ใช่ไหมแล้วก็จับมาดูมาศึกษาแล้วเราก็เดี๋ยวก็ปล่อยคืนกลับบ้านไปเนาะ ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น อากาศและอุณหภูมิน้ำเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำชนิดต่างๆ โดยเฉพาะปลากัดป่าหรือปลากัดพื้นเมือง ในประเทศไทยของเรานะคะ มีปลากัด 6 ชนิด อะไรๆที่เกี่ยวกับปลากัดก็อยู่ในวิถีชีวิตคนไทย อย่างเช่นมีสำนวนว่ากอวอด ลูกไล่หน้าถอดสี ที่ยังพูดกันจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ พี่แก่งเหมือนลิงเลยอ่ะ เหมือนลิงเลยอ่ะ ลิงปีนต้นไม้ นอกจากปลากัดยังมีชีวิตปลาและสัตว์อื่นๆ หลายชนิด มีลูกปลาหัวตะกัวปลากัดแล้วก็ปลาบูปลากัดป่ามหาชัยครับ เยอะปลากัดป่ามหาชัยนะครับ มันก็จะแบบออกสีแบบเป็นสีเขียวลำตัวสีน้ำตาล เกล็ดมันเป็นข้าวโพดแล้วก็มีหางใบโพแล้วก็หางพัด แล้วก็ตรงแก้มมีขีดสีเขียวอมฟ้ามันจะอยู่ตามป่าจาก ตรงไหนดูตรงไหน ดูตรงวอร์ดครับ ดูตรงวอร์ดแล้วก็ต้องดูในซอกด้วย ใช่ครับ ต้องดูในซอกว่าวอร์ดชนิดนี้จะอาศัยอยู่ในซอก ใช่ไหมซอกมุมบ้านหนูเขาเลี้ยงปลากัด เลี้ยงทำไม ฮะ เลี้ยงไปทำอะไร เอาไว้ประกวดแล้วก็เสริมรายได้เลยระหว่างเรียนประกวดปลาและประกัดป่ามหาชัยได้ที่ 1มั่งแล้วก็ที่ 2 ทั้งเจ๋งและหมีภูรู้เรื่องปลากัดป่ามหาชัยกันเป็นอย่างดี สมแล้วที่เป็นเด็กมหาชัย ปลากัดเนี่ยเราสังเกตว่าบางทีเรามาน้ำมันก็แห้งใช่ไหมแล้วมาบางทีน้ำมันก็สูง ซึ่งบางทีปลากัดเนี่ยเวลาที่น้ำมันสูงเนี่ยมันจะสามารถว่ายเข้าไปในสะโพกจากแล้วก็จองพื้นที่เนี่ยตัวของใครของมัน แล้วเวลาที่น้ำมันลงเนี่ยลองสังเกตว่าน้ำมันจะขังไว้ในนี้ ปลามันก็จะถูกขังไว้ในนี้อยู่ช่วงหนึ่งตอนที่น้ำมันลง แล้วมันก็จะก่อวอร์ดซึ่งเวลาน้ำขึ้นอีกเนี่ยบางทีตัวเมียก็อาจจะว่ายเข้ามาในวอร์ดเพื่อผสมพันธุ์นะ แล้ววอร์ดมันจะเป็นสีเทา ก็ถ้ามันอยู่นานๆวอร์ดมันอาจจะเป็นเริ่มเป็นสีเหลือง แต่วอร์ดจริงๆก็จะเป็นสีขาวใสๆเนาะแต่ปลาก็คือตัวผู้เนี่ยมันจะผสมกับตัวเมียในวอร์ดนั่นแหละแต่มันก็จะอาศัยช่วงระหว่างน้ำขึ้นน้ำลงในการที่จะกักตัวไว้ การก่อวอร์ดคืออะไร ลักษณะวอร์ดของปลากัดดูตรงนี้ค่ะ เขาจะปล่อยอากาศขึ้นมาเป็นวอร์ดคือฟองขาวๆแบบนี้ ปลากัดตัวผู้จะทำขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ว่า พร้อมจะผสมพันธุ์แล้ว การวางไข่คือการที่ตัวเมียปล่อยไข่ออกมา ตัวผู้จะอมไข่เอามาไว้ที่วอร์ดรอให้ลูกปลาฟักเป็นตัว จะว่าไปวอร์ดก็เหมือนรังของปลากัดนะคะ เป็นความพิเศษของธรรมชาติที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วพอผสมพันธุ์กันพอเป็นตัวปุ๊บมันก็จะว่ายออกมาจากในวอร์ดอันนี้ก็คือสิ่งที่เรามาดูมาศึกษาวันนี้ มันมีหอยด้วย เนี่ยหอย อะไรอ่ะ ยิ้มด้วยปลากัดมหาชัยตรงนี้เหมาะเลยเราจะปักเป็นเพราะว่าเราศึกษาเสร็จแล้ว
แล้วเราก็รู้แล้วว่าในป่านี้มันมีปลากัดเยอะไปไหม ศึกษาเสร็จแล้วก็คืนปลากัดกลับบ้านน่ารักจริง ไปแล้วเอา ๆ ช่วงหน้าไปทำความรู้จักปลากัดหลายชนิดที่บ้านของหมีภูกันตามมานะคะ สวัสดีครับ เรามาบ้านน้องหมีภูนะครับ เรามาดูปลากัดครับนี่น้องกำลังเพาะพันธุ์อันนี้น้องกำลังเพาะพันธุ์ใช่ไหมครับนี่น้องกำลังเพาะพันธุ์นะคะนี่ปลาสมุทรสาครอันนี้ปลาสมุทรสาครกำลังออกหลอดนะครับผมอันนี้เป็นปลากัดนี้อันนี้เป็นปลาอะไรฮะลองอ่านดิ ลองอ่านดู นี่ปลาอะไรครับ ลองอ่านดู อ๋อตัวนี้เป็นปลากัดพัฒนาครับ จากป่าจากมาที่บ้านของหมีภูอยู่ท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ปลากัดป่า ที่นี่มีปลากัดหลายสายพันธุ์ หลายรุ่นหลายวัย เห็นรางวัลจากการประกวดเยอะเลยนะคะเนี่ย ตัวนี้เป็นปลากัดพัฒนาครับ ส่วนตรงนี้ก็คือปลากัดป่ามหาชัย ปลากัดป่าเนี่ยถ้าเป็นปลากัดป่าที่เป็นก่อวอร์ดใช่ไหมประเทศไทยจะมีอยู่6ชนิด6ชนิดก็คือปลากัดภาคกลางและเหนือก็คือตัวที่เป็นสัตว์น้ำประจำชาติ อีกตัวหนึ่งก็คือปลากัดอีสาน แล้วก็จะมีปลากัดภาคตะวันออกอีก2ตัวก็คือจะเป็นปลากัดภาคใต้ แล้วก็ปลากัดมหาชัย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นปลากัดกีต้าที่อยู่ตรงบึงกาฬนะฮะตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด6สายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยเป็น6ชนิดนะครับ ปลากัดถือเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยเลยก็ว่าได้ นอกจากสายพันธุ์ดั้งเดิมในธรรมชาติ ยังนำมาผสมพันธุ์ให้ลักษณะเด่นต่างๆ โดดเด่นมากขึ้น เรียกว่าการพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ นอกจากคนไทยแล้ว ต่างชาติก็นิยมหลงไหล กลายเป็นรายได้มากพอสมควรเลย ถ้ามันไม่นอนอย่างนี้มันก็ชีวิตมันก็ทอดยากเอาเด็กๆ เดี๋ยวลุงจะพามาดูปลาที่ลุงเพาะเอาไว้นะครับ นี่มาดูเลย เป็นลูกปลาเลยครับ อันนี้คือเป็นลูกปลากัดที่ลุงเพาะเอาไว้ ทั่วไป จะให้กินอาหารที่ให้กินคือลายแดง เพราะทำไมเหรอเพราะทำไมล่ะครับ เราเพาะเพื่อการค้าแล้วก็เพื่ออนุรักษ์อยู่2กรณีนะครับที่บ้านของลุงนะครับเพาะเพื่อการค้ากับการอนุรักษ์ อันนี้น่าจะเป็นปลาหางใบปูปะใช่ไหมครับนี่ปลาหางใบปู ไหนเคยเห็นปลาไหนกันบ้างดูสิ ผมเคยเห็นปลาเนี่ยเราเคยเห็นปลาเนี่ย ก็เคยเห็นที่บ้าน หนูเห็นทุกปลา ไหนรางวัลละอวด อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเราแยกมาเนี่ยอายุ2 เดือนครึ่งใช่ไหมครับเราแยกมาเราใส่มาเลยนี่พอเราใส่นะครับเนี่ยแม่หนูยกตัวนั้นขึ้นมาเลยนะสวยไหมสวยไหม ขวดหนึงเราใส่ในตะกร้าเดียวกันแต่แยกขวดกัน สวยนะเนี่ยตัวผู้อ่ะเวลาลูกปลาออกมาจากไข่ลูกปลาจะร่วงลงพื้น ตัวผู้ก็จะคาบลูกเนี่ยไปใส่ในวอร์ดเพื่อมีออกซิเจนเลี้ยงอยู่ในนั้น มันเป็นออกซิเจนเป็นสีขาวๆอ่ะวอร์ดมีไข่มันจะมีสีขาวๆอยู่บนวอร์ดคือนั่นเขาเอาวอร์ดคือว่าเขาเอาไข่ไปใส่ในวอร์ดแล้ว ถูกต้อง ถ้าเราตักมาเรามันจะเป็นยังไงอ่ะ ทำให้ปลาสูญพันธุ์ได้ถ้าเกิดว่ามีไข่เนี่ยเราไม่ควรจะยุ่งกับมันแล้วถ้าเกิดว่าแล้วเราปล่อยให้มันเพาะไป ปลากัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาตนเองเพื่อการอยู่รอด เช่น ถอดสีให้ซีด หรือขับสีตัวเองให้เข้มเมื่ออยู่ในสถานการณ์ต่างๆ ในธรรมชาติ หากเห็นวอร์ดปลากัด ก็ถือว่าเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์แข็งแรงของปลา และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆ ปลากัดน้อย แท้จริงแล้วเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่น่าอัศจรรย์มากเลยนะคะ วัน
นี้ได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงได้เจอธรรมชาติรู้สึกยังไงบ้าง หนูก็รู้สึกแบบดีว่าได้มาจับปลากับพวกทีมงานด้วยแสงตะวัน โอ้โห แล้วก็ได้มาดูปลาที่บ้านของน้องหมีภูด้วย ผมก็เพิ่งรู้ว่าป้าหมีภูเลี้ยงปลากัดเยอะวันนี้หนูก็เห็นครั้งแรกว่าการเพาะพันธุ์เนี่ยมันเป็นยังไงหนูเหมือนได้ไปช้อนปลากัดกับเพื่อนหรือพี่ๆเลย มันอยากอนุรักษ์ปลาไว้ไหมหรือว่ามันอยากจะต้องทำยังไงเดี๋ยวหนูลองบอกให้ป้าฟังสักข้อดิ เราห้ามตักไอ้ฟองที่มีไข่ ไม่งั้นมันจะทำให้ปลาสูญพันธุ์ เราอยากให้มันมีปลาก็ต้องมีบ้าน เรามีบ้านเราถึงอยู่ได้ปลาถ้ามีบ้านปลาก็อยู่ได้ เราอยากให้ปลาอยู่รอด เราก็ต้องให้มีบ้านของปลาอยู่ใช่ไหมเราต่อให้มันเป็นฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวพอมันมีบ้านมันอยู่ของมันได้ การเรียนรู้ในวันนี้ทำให้เด็กๆได้รู้ได้รักปลากัดป่ามหาชัยสัตว์สำคัญในชุมชนตนเอง นอกจากเรื่องของความรู้แล้วยังได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชีววิทยารวมไปถึงเรื่องราวของระบบนิเวศของป่าจากและชีวิตต่างๆในธรรมชาติ วันนี้เด็กๆได้ความรู้ไปหลายอย่างเลย ผู้ชมทุ่งแสงตะวันด้วยใช่ไหมคะ ที่แน่ๆคือเราอยากให้ป่าจากอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปเป็นที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยของปลากัดป่ามหาชัยและสรรพชีวิตไม่ใช่เฉพาะป่าจากเรามาช่วยกันดูแลธรรมชาติที่มีอยู่ให้ยั่งยืนต่อไปนะคะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ